ต้องเลยเนี่ยนะมาตรการอะไรก็เหมือนทัว โอ้ต้องให้เราการควบคุมประจำยามที่ฟังได้แล้วพวกจะอาจทำให้ทุกคนในไปนี้ตาย ถูกต้องเลยพวกปัญญาอ่อนข้าโมโหด้วยคุณแต่ไม่เห็นหรือไงชุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายชั้นของจริงที่พวกข้าส่งเข้ามาบางคนชุดก็สีผิวมากกว่าใครด้วยนี่คือเพื่อนทำอะไรเขาแล้วทำอะไรก่อนข้าพูดกับตาข้าแล้วเมื่อกี้ข้าฟังผีเสียงไปเลยพูดอยากฆ่าเลยมีหวังเป็นคุกแน่จริงๆทำไมฝ่ายชาติเรารู้จักที่จริงเราเดินเข้ามาพอดีตอนที่มันไม่ถึงทะลุคิวไปถือว่าโชคดีไอ้พวกเราจบเรื่องแล้วรับแล้วไม่มีปัญหาภายใต้การดูแลของท่านผู้มีวัดขึ้นสูงคำเตือนที่มาวันนี้รูปพรรณสันฐานใช่สองคนนี้ไหมแจ้งเตือนออโตเซนทรีทั้งหมดคนดูแลน่าจะเข้าถึงบันทึกได้ถ้ามหาคุณเจ้าอยู่นี่นางรอให้ได้ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ เดิน ใช้สเนสตาร์บอร์ดลุ้นๆเลยเต้นแทนที่จะได้เห็นทีมนักเป็นครั้งแรกวันดีอยู่รอด ดูได้ โอ้โห ดูดี นะข้าชื่อว่าแพทริกซูมิซี่